สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำฟอนต์ง่ายๆด้วยเว็บไซต์ Calligrapher กันค่ะเริ่มแรกนะคะ เราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมา แล้วก็เสิร์ชหาเว็บที่ชื่อว่า Calligrapher ค่ะตัวนี้นะคะนี่ก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ให้เราออกแบบฟอนต์แล้วก็ใช้เองได้ เริ่มแรกเราก็เข้าไปตรง Get Started Free ค่ะ แล้วก็ใส่ email address นะคะ แล้วก็ password confirm password อีกทีนึง ตรงนี้ถ้าเกิดว่าสมัครใหม่ก็จะต้องยืนยันตัวตนจากลิงก์คลิกในอีเมลก่อนนะคะ แต่ว่าพอดีเนี่ยเราสมัครไปแล้วเราก็เลยกดตรงนี้มุมขวาบน log in ได้เลยค่ะ ก็จะมี email address กับ password ที่เรากด remember ไว้ก็ล็อกอินได้ พอล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะคะ ก็จะเจอกับหน้านี้ที่บอกขั้นตอนต่างๆในการทำค่ะก็จะเป็นขั้นตอนที่1สร้างเทมเพลตก่อนแล้วก็ปริ้นออกมาเขียนนะคะ จะเขียนหรือจะใช้สมาร์ทโฟนก็ได้ ก็ถ่ายเทมเพลตที่เราวาดครบเรียบร้อยแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปที่หน้า Front Page นะคะ แล้วก็อัปโหลดตัวเทมเพลตที่ครบแล้วจากนั้นก็คลิก View Font เข้ามาขั้นตอนแรกคลิกตรง Create Template ก่อนนะคะอันนี้เรามีเทมเพลตอยู่แล้วเราก็ลบไปก่อนจริงๆเข้ามามันจะว่างๆแบบนี้นะคะและถ้าเราไม่รู้จะเลือกอันไหนเราก็ไปตรง language ข้างล่างเลยค่ะพอคลิก language ขึ้นมามันก็จะมีภาษาให้เลือกนะคะ Arabic English Czech Spain Danish เยอะแยะเลยค่ะทีนี้สมมุติว่าเราจะทำภาษาไทยเราก็เลือกไปที่ตรงภาษาไทยค่ะพอคลิกขึ้นมานะคะก็จะมีตัวอักษรภาษาไทยขึ้นมาให้ครบเลยวรรณยุกต์สระเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยกดดาวน์โหลดเทมเพลตเปลี่ยนชื่อเทมเพลตตามที่ต้องการนะคะจะใช้ชื่ออะไรก็ได้เลยแล้วแต่เราแล้วก็สามารถเลือกไฟล์ format ได้จะเป็น PDF หรือจะเอาเป็น PNG ก็ได้ค่ะแล้วก็เลือกไซส์ของตารางเดี๋ยวมันพอดาวน์โหลดออกมามันจะเป็นช่องๆนะคะว่าจะช่องเล็กช่องใหญ่แล้วก็เลือกว่าจะเอาแบบไกด์ไหมหรือจะมีตัวอักษรเป็นแบ็กกราวด์ด้านหลังเปล่าพอเลือกเรียบร้อยก็กดดาวน์โหลดค่ะแล้วเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นลิงก์ขึ้นมาค่ะเราก็กดชึบนี่อันนี้เปิดไฟล์ให้ดูนะคะพอดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วมันก็จะมาแบบนี้ค่ะก็คือมีช่องที่สำหรับให้เราเขียนแล้วก็สระวรรณยุกต์ต่างๆนะคะเราก็ปริ้นตรงนี้ออกมาได้เลยแล้วก็เขียนไปหรือถ้าเกิดเรามีสมาร์ทโฟนแล้วมีปากกาจะเขียนในโทรศัพท์ก็ได้ค่ะหรือจะเขียนด้วยวาคอมแล้วใช้คอมก็จะค่อนข้างง่ายนิดนึงนะคะสำหรับตัวเราตอนเราทำเนี่ยเราใช้โทรศัพท์มือถือค่ะก็อันนี้เดี๋ยวเปิดไฟล์ที่เสร็จแล้วให้ดูนะคะอันนี้เราใช้ปากกาสไตลัสเขียนจะเป็นไฟล์นี้นะคะไฟล์ภาษาไทยก็จะได้ฟอนต์ที่เขียนมาเรียบร้อยเสร็จแล้วก็คองอเนี่ยค่ะเขียนไปเรื่อยๆเหมือนคัดลายมือสมัยตอนเด็กๆเลยเนาะก็สนุกดีค่ะเปลี่ยนบรรยากาศดีเหมือนกันทีนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะพอได้อันที่เสร็จแล้วนะคะอันนี้ภาษาอังกฤษนะคะเราโหลดมา2เทมเพลตมีทั้งภาษาไทยและอังกฤษก็เลยทำออกมาเป็น2ไฟล์ค่ะเดี๋ยวให้ดูเฉยๆนะตัวอย่างที่เราจะทำให้ดูคือภาษาไทยค่ะเราก็กลับไปที่เว็บเหมือนเดิมนะคะ Calligrapher ไปหน้าแรกเลยหน้าโฮมนะคะแล้วก็คลิกตรงสเต็ปที่4เนี่ยค่ะที่มีลิงก์ให้แล้วเราก็มีตอนแรกมันก็จะว่างๆเราก็เลือกไปที่อัปโหลดเทมเพลตเลยค่ะแล้วมันก็จะให้เราอัปโหลดไฟล์ที่เราเขียนเสร็จแล้วขึ้นไปบนเว็บนะคะเราก็กดเลยเลือกไฟล์ที่เราเซฟไว้อันนี้ตรงนี้ให้ดูนิดนึงว่าโอเคมันจะออโต้คลีนให้นะคะถ้าเกิดเราแบบทำเลอะนิดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจัดการให้เราก็อัปโหลดไฟล์ขึ้นไปอัปโหลดเทมเพลตเช็คชื่อถูกต้องแล้วก็กดอัปโหลดได้เลยค่ะพ
พอ process เสร็จมันก็จะมีตัวอักษรแบบที่เราเขียนไว้เป๊ะเลยขึ้นมาเราก็กด add characters to your font ได้เลยค่ะคลิกไปต่ออีกนิดนึงคราวนี้ก็จะพรีวิวขึ้นมาให้ดูว่าเป็นหน้าตาแบบนี้ตรงนี้เราสามารถ edit font detail ได้นะคะคืออยากจะปรับขนาดอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีให้เลือกเปลี่ยนชื่อไฟล์ได้ตั้งชื่อฟอนต์ว่าอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็ปรับ spacing ว่าระหว่างแต่ละตัวอักษรอยากให้ห่างเท่าไหร่เวลาเขียนหรือ font size อยากจะให้เล็กลงใหญ่ขึ้นหรืออยากให้ระหว่างแต่ละคำห่างกันเท่าไหร่นะคะตรงนี้เราไม่ได้ปรับอะไรเลยเดี๋ยวเราขอ cancel ปิดตรงนี้ไปก่อนเนาะทีนี้พอเราพอใจแล้วเราก็กด new font ค่ะแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะคะอันนี้ลองตั้งเล่นๆว่า long cat is long เล่นๆนะคะจริงๆเราทำฟอนต์นี้เสร็จแล้วเราก็เลยตั้งไว้อีกชื่อนึงแต่อันนี้ลองตั้งชื่อเล่นๆมาตอนเซฟให้ดูนะคะพอ process แล้วมันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้เราก็สามารถพรีวิวได้ว่าพอใหญ่ๆแล้วมันจะเป็นยังไงใหญ่ขึ้นเล็กลงมันดูเป็นยังไงบ้างก็ลองดูว่าแบบชอบไหมแล้วด้านล่างเนี่ยค่ะนอกจากมีตัวอักษรสระทั้งหมดขึ้นมาให้แล้วเราก็สามารถลองพิมพ์ได้ว่าถ้าพิมพ์คำนี้มันจะเป็นยังไงนะลองพิมพ์ประโยคที่ชอบค่ะอันนี้เราทำแบบง่ายๆมันก็ไม่เป๊ะมากเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็แถบข้างๆนะคะจะเป็นเหมือนกับพวกคล้ายๆ Lorem Ipsum อะค่ะที่ทางเว็บ generate ขึ้นมาให้ก็จะเป็นคำแนวนี้เป็นมนุษย์สุดประเสริฐเลิศคุณค่านะคะเราก็ลองดูได้ว่าพอครบตัวที่มีแล้วมันดูเป็นยังไงแถบข้างๆอีกอันนึงก็จะเป็นการเปรียบเทียบไซส์กับฟอนต์ standard ของเว็บว่าที่เราเขียนเนี่ยมันเทียบกันแล้วเป็นยังไงค่ะแล้วก็จะมีมาให้2ไฟล์นะคะสำหรับเซฟคือ TTF กับ OTF เซฟไปเรียบร้อยดาวน์โหลดมาแล้วนะคะก็จะมีไฟล์เข้ามาในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเราค่ะอีก2อันเป็นฟอนต์เก่านะคะก็คืออันเดียวกันนี่แหละแต่เราตั้งเป็นอีกชื่อเรียบร้อยทีนี้ก็ติดตั้งค่ะการติดตั้งก็สำหรับ Mac ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเราก็เข้าไปที่ Font Book นะคะเปิดขึ้นมาเสร็จแล้วก็โยนไฟล์ฟอนต์ที่เราเพิ่งทำเมื่อสักครู่นี้ไฟล์ TTF เข้าไปนะคะกรณีนี้เรามีอยู่แล้วเนาะเราก็เลยแค่แบบลากให้ดูแต่ว่าไม่ได้ drop ลงไปจริงๆค่ะนี่เรียบร้อยติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ต้องลองใช้งานอันนี้เราเปิดใน LibreOffice ให้ดูนะคะลองพิมพ์ดูว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้พิมพ์ไปเป็นประโยคง่ายๆก่อนลองเขียนดูว่าเวิร์กไหมเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นฟอนต์ที่เราเพิ่งทำไปค่ะอันนี้เป็นฟอนต์เดียวกันนะคะแล้วเราก็ลองขยายดูสักหน่อยถ้าไซส์นี้จะเห็นเป็นยังไงได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะหรือเราจะเอาฟอนต์พวกนี้ไปตกแต่งรูปถ่ายของเราก็ได้นะคะนี่เราใช้ Photoscape ก็เปิดรูปของเราขึ้นมาแล้วก็เลือกฟอนต์เลือกใส่ฟอนต์ที่เราชอบนะคะใส่ข้อความลงไปจะใส่อะไรก็แล้วแต่อันนี้ลองเล่นดูทะเลอย่างนี้ค่ะก็ขยับตามชอบใจสำหรับการทำฟอนต์ใช้เองแบบง่ายสุดๆของเราก็มีประมาณนี้นะคะใครมีเวลาว่างก็ลองไปเล่นกันดูค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าเกิดมีสไตลัสหรือมีวาคอมเนี่ยก็จะง่ายขึ้นมากๆเลยหรือไม่อย่างนั้นปริ้นออกมาแล้วเขียนมือก็ได้เหมือนกันค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Rina Journey ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ